สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักนะคะ วันนี้หยกไทยจะพาเพื่อนๆมานั่งเรือชมวิวไปเกาลูนซิตี้นะคะตอนนี้เรือยังไม่ออกนะคะเพื่อนๆวันนี้อากาศดีนะคะนี่ตรงนี้เป็นท่าเรือนอตพอยต์นะคะเพื่อนมีเรือกำลังข้ามมาจากเกาลูนซิตี้นะคะเพื่อนๆมีเรือกำลังชะลออยู่กลางทะเลนะคะลำนี้เตรียมจะเข้านะคะมันจะใกล้ๆกันนะคะเพื่อนๆจะใกล้ๆกันตอนนี้เรือก็เริ่มหมุนลำกลับเห็นอยู่ไกลๆนู่นก็เป็นกุ้นถ่องนะคะเพื่อนๆเห็นเรือสำราญนะคะนั่งเรือกุ้นถ่องบรรยากาศท่าเรือนอตพอยต์นะคะตอนนี้เรือก็เริ่มออกจากท่าเรือนอตพอยต์แล้วนะคะมุ่งหน้าไปยังเกาลูนซิตี้นะคะเพื่อนๆที่เห็นอยู่นั่นก็มีเรือสำราญนะคะจอดอยู่นะคะเพื่อนๆจอดอยู่เรือสำราญไม่ทราบจะเห็นว่าโซนไหนสำราญ ตอนนี้เรือก็ออกจากมากัสในท่าเรือนอตพอยต์เหมือนกันวันนี้แดดดีนะคะเพื่อนๆท้องฟ้าโปร่งใสมากแดดดีเรือได้มีสองชั้นนะคะเพื่อนๆมีสองชั้น ต
นี่ท่าจอดเรือสำราญนะคะ สามารถจอดได้หลายลำเลยนะคะ 2 ลำ 3 ลำนะคะลำใหญ่ๆนะคะ เรือสำราญถ้าข้ามไปฝั่งนู้นก็เป็นท่าเรือกูนของนะคะเพื่อนๆมองเห็นไกลๆก็ฉากเขาแรงนะคะเพื่อนๆเห็นไกลๆทางนู้นนะคะฟากโน้นนะคะบรรยากาศดีพานั่งเรือนะคะเพื่อนมาก็จะเห็นตรงนี้ก็เป็นสนามบินเก่านะคะเพื่อนเป็นไผ่ตันนะคะสนามบินเก่าไผ่ตันนะคะอยู่ใกล้ๆกับปูนถ่องนะคะอันนี้เป็นฝั่งตัวเมืองเกาลูซิตี้นะคะไผ่ตันเห็นยังสามารถมองเห็นอย่างนี้ก็เป็นทะเลนะคะอ่าวใหญ่มากนะคะเพื่อนๆนั่งเรือก็ประมาณนานเหมือนกันนะคะ10 กว่านาทีนะคะเพื่อนๆอุ่นลอย ตอนนี้เรือก็ใกล้จะถึงฝั่งเกาลูซิตี้นะคะเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นอ่าวจอดเรือนะคะเป็นอ่าวจอดเรือยกเรือสำราญก็จะมีล่องไปทางใต้นะคะมีจอดทางใต้นะคะอ่าวก็นั่งรถนี่มาไกลเหมือนกันนะคะเพื่อนๆนั่งเรือนี่แป๊บเดียวนะคะ บ
องคอยเนี่ยไม่ทราบว่าจะลากเรือโป๊ะนี่ไปไหนนะคะเพื่อนๆฝันขโมงเลยนะคะ ทุกท่านต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าและก็เพื่อนใหม่นะคะ ที่เข้ามาชมคลิปให้กำลังใจนะคะขอให้เพื่อนทุกท่านโชคดีมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงเฮงๆเลยรวยกันทุกท่านนะคะ ขอลงคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ